ฉันว่าฉันน่าจะแปลงเป็นหมาป่าเพลิงไม่เคยมีบูเกิลแท้จริงแล้วมีเพียงข้าทุกใจแล้วความทุกข์ใจข้าน่ะเกิดมาตัวเล็กที่สุดฝูงจึงโยนข้าทิ้งปล่อยให้ตายข้าจึงสัญญากับตัวเองว่าสักวันข้าจะเผาหุบเขาให้วอดวายและสัตว์ที่รอดตายจะต้องสยบแทบเท้าข้าคิดว่าเป็นโซ่หรือไงที่จะนำพาสันติสุขให้คืนกลับมาสู่หุบเขาเพียงแต่ครั้งนี้เจ้าไม่รอด Are you willing to sacrifice your life?